เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณพ่อก่อนที่เราจะไปในรายละเอียดจดหมายนะฮะถ้าเกิดตะวันกับแฟรงค์ถ้าเขาตายไปผมนึกออกคนเดียวเลยครับที่จะรับผิดชอบได้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลเกี่ยวเรื่องการชาปนกิจหรือถ้าเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คือสับเปลือนั่นเองคลิปนี้ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะหลังจากที่คุณพ่อของตะวันออกมาถามหาความรับผิดชอบถ้าหากว่าลูกสาวและเพื่อนอดข้าวอดน้ำประท้วงจนเสียชีวิตล่าสุดเลยค่ะน้าบูมออกมาแนะนำให้นะคะไอเดียบันเจิดแบบสุดๆแต่จะเป็นใครที่จะต้องรับผิดชอบนั้นไปดูกันค่ะหลังจากที่นายกฤษดังนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนในฐานะทนายความของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์เดินทางมาศาลอาญาพร้อมกับนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของนางสาวทานตะวันเพื่อยื่นหนังสือถึงอธิบดีศาลอาญาอีกครั้งจากที่ก่อนหน้านี้ได้ทำหนังสือยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวจำนวน3 ครั้งซึ่งผลคือศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวทางทนายความและพ่อของทานตะวันจึงหมดหนทางและไม่คิดว่าจะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือจะอุทธรณ์คำสั่งก็คงไม่ได้แล้วนายสมหมายจึงจะทำหนังสือขอความเมตตาเพราะเป็นห่วงอาการของลูกสาวและนายแฟรงค์มากจึงทำหนังสือฉบับนี้ขึ้นมาและเขียนด้วยลายมือของนายสมหมายเองพร้อมถามหาความรับผิดชอบหากลูกต้องเสียชีวิตจากการประท้วงอดข้าวอดน้ำขณะที่พบว่าน้าบูมก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยบอกว่าถ้าเกิดตะวันกับแฟรงค์ตายไปผมนึกออกคนเดียวเลยครับคนที่จะรับผิดชอบได้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่จะต้องดูแลเกี่ยวกับการฌาปนกิจหรือจะเรียกแบบชาวบ้านก็คือสับปเหร่อนั่นเองเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณพ่อก่อนที่เราจะไปในรายละเอียดจดหมายนะฮะถ้าเกิดตะวันกับแฟรงค์ถ้าเขาตายไปผมนึกออกคนเดียวเลยครับที่จะรับผิดชอบได้ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลเกี่ยวเรื่องการชาปนกิจหรือถ้าเรียกแบบภาษาชาวบ้านก็คือสับเปลือนั่นเองทั้งนี้นะบูมยังบอกอีกว่าถ้าดูจากจดหมายที่คุณพ่อเขียนแบบนี้แล้วก็ชัดเจนว่าทำไมลูกสาวถึงได้เป็นแบบนี้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลโดยแท้จริงอดอาหารก็อดเองทำผิดกฎหมายก็ทำผิดเองทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ทำผิดเองศาลให้ประกันตัวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วในแต่ละคดีแต่ทีนี้ถ้าคุณยังทำผิดซ้ำซากเรื่องเดิมอยู่มันผิดเงื่อนไขศาลคุณก็ต้องโดนจับส่วนคุณจะตายเพราะไปอดอาหารก็มีคนเดียวที่จะรับผิดชอบได้ถ้าคุณพ่อไม่คิดจะรับผิดชอบก็ต้องเป็นศพไร้ญาติไม่เป็นปอเต็กตึงก็สับปเหร่อตามวัดแค่นั้นเองคุณพ่ออย่าคิดมากเพราะว่าไม่มีใครเอาอะไรไปอุดปากลูกสาวท่านให้ทานข้าวเวลาที่ควรจะสงบปากก็ไม่สงบปากหรือเวลาที่ควรจะอ้าปากกินข้าวก็ไม่กินพร้อมยกคำภาษาจีนที่ว่าอยู่ดีๆไม่มีอะไรทำก็หาเรื่องใส่ตัวซึ่งน้าบูมยิ่งเห็นจดหมายของคุณพ่อแล้วก็ชัดเจนว่าลูกไม้มันหล่นไม่ไกลต้นผลไม้พิษย่อมเกิดจากต้นไม้พิษทิ้งท้ายว่าคนที่ต้องรับผิดชอบแนะนำว่าเป็นสับปเหร่อผมว่าถ้าดูจากจดหมายที่คุณพ่อเขียนแบบนี้แล้วก็ชัดเจนนะฮะว่าทำไมลูกสาวถึงได้เป็นอย่างนี้นะฮะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลโดยแท้จริงนะครับอดอาหารก็อดเองนะฮะทำผิดกฎหมายก็ทำผิดเองทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ทำผิดเองศาลให้ประกันตัวมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วในแต่ละคดีนะฮะแต่ทีนี้ถ้าคุณยังทำผิดซ้ำซากเรื่องเดิมอยู่มันผิดเงื่อนไขศาลคุณก็ต้องโดนจับส่วนคุณจะตายเพราะไปอดอาหารก็มีคนเดียวที่จะรับผิดชอบได้นะครับถ้าคุณพ่อไม่คิดจะรับผิดชอบก็ต้องเป็นศพไร้ญาตินะฮะไม่เป็นปอเต็กตึงก็สับปเหร่อตามวัดแค่นั้นเองครับคุณพ่ออย่าไปคิดมากนะฮะเพราะว่าไม่มีใครเอาอะไรไปอุดปากลูกสาวท่านให้ไม่ทานข้าวนะครับเวลาที่ควรจะสงบปากก็ไม่สงบปากหรือเวลาคนที่ควรจะกินข้าวอ้าปากกินข้าวก็ไม่กินเขาเรียกว่าถ้าภาษาจีนเขาอาจจะมีคำเรียกว่าคำหนึ่งนะเจ๊ป้าบอกสื่อนะฮะทำคืออยู่ดีๆไม่มีอะไรทำก็หาเรื่องใส่ตัวเพราะฉะนั้นก็เห็นคุณพ่อเขียนจดหมายแบบนี้แล้วก็ชัดเจนฮะว่าผลลูกไม้เนี่ยมันหล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะฮะแล้วก็ผลไม้พิษก็ย่อมเกิดจากต้นไม้พิษคุณพ่อรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครที่ต้องรับผิดชอบน้าบูมแนะนำว่าให้เป็นสับปเหร่อนะครับ
ก็นั่นเลยค่ะ คุณพ่อของตะวันก็คงจะได้รับไอเดียไปเยอะแล้วนะคะ หลังจากออกมาถามหาความรับผิดชอบว่าถ้าหากลูกสาวเสียชีวิตจากการอดข้าวอดน้ำจริงๆก็นอกเหนือจากที่หลายๆ คนแนะนำมาน้าภูมิก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่อยากจะแนะนำก็ลองดูแล้วกันค่ะ ว่าคุณพ่อจะสะดวกแบบไหน มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ